คุณหมอคะรายการคุยกับหมออาจิมาของเราสัปดาห์นี้เราจะพูดเรื่องอะไรคะคลื่นเสียงค่ะคุณแนนคลื่นเสียงหมายถึงเสียงเพลงที่แนนทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่เพราะเราไม่ได้ยินเสียงที่ไม่ได้ยินใช่เสียงที่เราไม่ได้ยินเนี่ยนะมีพลังเยอะมากสารพัดประโยชน์ถ้าอย่างนั้นต้องไปติดตามไปเจาะลึกกันแล้วสัปดาห์นี้เสนอตอนคลื่นเสียงสารพัดประโยชน์วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงตรงทางเนชั่นทีวี22ค่ะช่อง22